สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอโครงร่างปริญญานิพนธ์เรื่องการออกแบบสัญญาณไฟจราจรประเภทกึ่งตามปริมาณจราจรสำหรับแยกจราจรหน้ามจท Design of Semi-Actuated Traffic Signal Control at Intersection in front of KMUTT สมาชิกดังนี้นางสาวคณิษฐาเดวิเลาะนายประภาคารภูลเกิดนางสาวมาลินีทองจบและอาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดรอัมพลการุณสินทุวงศ์ การเดินทางโดยใช้ยานพาหนะในการสัญจรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน จะพบว่าบนท้องถนนเกิดปัญหาของสภาพการจราจรที่ติดขัดค่อนข้างมาก ทั้งในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือวันที่มีสภาพอากาศแปรปรวน พบบ่อยในพื้นที่บริเวณทางแยกถนนที่มีช่องจราจรน้อยหรือถนนที่ไม่มีการควบคุมจากสัญญาณไฟจราจร ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อปริมาณของยานพาหนะสะสมบนท้องถนนที่เพิ่มมากขึ้นจนก่อให้เกิดแถวคอยที่บริเวณนั้นๆมีความยาวมากกว่าปกติ งานวิจัยนี้ได้ทำการศึกษาสภาพของการจราจรที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรควบคุมบริเวณทางแยกหน้ามหาวิทยาลัยโดยการออกแบบและจำลองสัญญาณไฟจราจรผ่านโปรแกรมวิซิมเปรียบเทียบกับสภาพของการจราจรที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรควบคุมของพื้นที่ในเวลาขณะนั้นเช่นกันวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเพื่อศึกษาการใช้โปรแกรมวิซิมและออกแบบสัญญาณไฟจราจรแบบเปลี่ยนแปลงเวลาตามปริมาณของการจราจรเพื่อจำลองสภาพของการจราจรโดยใช้โมดูลเสริมของโปรแกรม Web Signal Controller เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างการจราจรแบบที่ไม่มีและมีสัญญาณไฟจราจรขอบเขตของงานวิจัยศึกษาปริมาณยานพาหนะบริเวณทางเข้าออกซอยประชาอุทิศ 45 และหน้ามหาวิทยาลัยจำลองระบบสัญญาณไฟจราจรแบบเปลี่ยนแปลงเวลาตามปริมาณของการจราจรและโมดูลเสริมของโปรแกรม WISIM Web Signal Controller ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องประเภทของทางแยกโดยปกติแล้วทางแยกพื้นฐานมี3ประเภทได้แก่ทางแยก3ขาหรือทางแยกตัวทีทางแยกหลายขาและทางแยก4ขาทิศทางของการมุ่งเข้าสู่ทางแยกจะแตกต่างกันออกไปอีกทั้งในเรื่องของขนาดการใช้ช่องทางการสัญจรรวมไปถึงเครื่องมือในการควบคุมการจราจรก็มีความแตกต่างกันทางแยกที่ธรรมดาและใช้งานง่ายที่สุดคือทางแยกตัวทีเราสามารถพบทางแยกแบบพิเศษประเภทหนึ่งในโครงข่ายของถนนได้แก่ทางแยกแบบเหลื่อม Stagger Intersection ประกอบด้วยแยกตัวที2แยกที่อยู่ทิศทางตรงกันข้ามและมีระยะห่างระหว่างแยกต่อกันจำแนกได้เป็น2ประเภทคือเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวขวาและเลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวซ้ายระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจรแบบคงที่มีการกำหนดระยะเวลาล่วงหน้าสำหรับการเปลี่ยนเฟสอย่างคงที่และวนซ้ำอย่างเป็นระบบไม่สนใจปริมาณการจราจรณเวลานั้นระยะเวลาในการเปลี่ยนเฟสมาจากการเก็บข้อมูลปริมาณการจราจรในอดีตแบบเปลี่ยนแปลงตามปริมาณจราจรตามปริมาณของการจราจรภายใต้ตัวตรวจจับที่ได้ทำการติดตั้งแบ่งออกเป็น2แบบแบบเปลี่ยนแปลงหรือกึ่งเปลี่ยนแปลงตามปริมาณจราจรให้ความสำคัญกับถนนสายหลักโดยจะมีการให้สัญญาณไฟกับถนนสายรองหรือคนเดินเท้าเฉพาะเวลาที่มีการรออยู่ณตำแหน่งที่เครื่องตรวจจับเท่านั้นหากไม่มีถนนสายหลักก็จะได้สัญญาณไฟจราจรไปเรื่อยๆ 2. แบบเปลี่ยนแปลงตามปริมาณจราจรเต็มรูปแบบเป็นระบบสัญญาณไฟจราจรที่มีการติดตั้งตัวตรวจจับปริมาณจราจรของทุกทิศทางของทางแยกและในการพิจารณาการออกแบบทางแยกแบบเหลื่อมนั้นมีความสัมพันธ์กับประเภทและระยะห่างของทางแยกเมื่อทางแยกมีระยะห่างวัดจากขอบถนนสายรองด้านที่ติดกันมากกว่า50เมตรจะพิจารณาออกแบบเป็น2แยกตัวทีที่อยู่ติดกันแต่ถ้าหากนอกเหนือจากนั้นก็จะพิจารณาให้เป็นแยกเดี่ยวที่ใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรร่วมกันแบบแยกเหลื่อม การออกแบบเวลาสัญญาณไฟจราจร ก่อนอื่นการออกแบบสัญญาณไฟจราจรเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีทางด้านวิศวกรรมขนส่งที่นำมาใช้ในการควบคุมการจราจรบริเวณทางแยกโดยวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อลดความล่าช้าของการสัญจรและให้ผู้ใช้ทางนั้นมีความสะดวกปลอดภัยซึ่งการที่จะให้สัญญาณการจราจรนั้นจะต้องมีการออกแบบความยาวของรอบสัญญาณไฟโดยที่ความยาวของรอบสัญญาณคือระยะเวลารวมของสัญญาณไฟจราจรที่แสดงสัญญาณสีได้ครบอย่างเรียงลำดับซึ่งประกอบด้วยสีเขียวเพื่ออนุญาตให้ยานพาหนะนั้นเคลื่อนตัวผ่านแยกไปได้สีเหลืองเพื่อเตือนให้ยานพาหนะที่กำลังเข้าสู่แยกนั้นเตรียมตัวหยุดหรืออนุญาตให้ยานพาหนะที่เข้าสู่แยกไปแล้วนั้นเคลื่อนตัวผ่านแยกไปได้สีแดงเพื่อไม่อนุญาตให้ยานพาหนะนั้นเคลื่อนตัวเข้าสู่แยกเนื่องจากอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเพื่อที่จะต้องการทำการเคลียร์พื้นที่บนทางแยกนั้นเพื่อที่จะขึ้นสัญญาณรอบต่อไป
การหารอบสัญญาณไฟนั้น โดยทางผู้จัดทำศึกษาการหารอบสัญญาณของระบบควบคุม2แบบคือ ระบบควบคุมสัญญาณไฟแบบคงที่ และระบบควบคุมสัญญาณไฟแบบกึ่งเปลี่ยนแปลงตามปริมาณจราจร โดยเริ่มที่รอบสัญญาณของระบบควบคุมสัญญาณแบบคงที่ สามารถหาได้จาก2วิธีคือ 1. วิธีเว็บสเตอร์เป็นวิธีที่หารอบสัญญาณไฟที่ให้ค่าความล่าช้าของแท้งแยกต่ำสุดโดยเฉลี่ย 2. วิธี Highway Capacity เป็นวิธีที่หารอบสัญญาณไฟโดยอิงจากความสามารถในการรองรับปริมาณจราจรสูงสุดโดยใช้ความสัมพันธ์ของอัตราส่วนของกระแสจราจรต่อความจุหรือที่เรียกว่าระดับความอิ่มตัวต่อมาการหารอบสัญญาณของระบบควบคุมสัญญาณแบบกึ่งตามปริมาณจราจรจากนิยามของหลักการที่กล่าวไว้ในสไลด์ที่8การออกแบบรอบสัญญาณจะเน้นไปที่ส่วนประกอบของตัวควบคุมในการเปลี่ยนแปลงความยาวของเฟสโดยที่เมื่อเริ่มรอบสัญญาณบนทางสายรองไฟเขียวจะมีระยะเวลาอย่างน้อยเท่ากับเวลาไฟเขียวขั้นต่ำที่กำหนดไว้ซึ่งจะเกิดจากระยะเวลาไฟเขียวเริ่มต้นบวกกับ1หน่วยขยายเวลาและเวลาไฟเขียวขั้นต่ำจะเป็นไฟเขียวที่ขยายได้สำหรับรถแต่ละคันที่มาถึงโดยที่จะขยายไปเรื่อยๆทีละ1หน่วยและรวมกันทั้งหมดจนถึงขีดจำกัดส่วนขยายที่กำหนดไว้ซึ่งผลรวมทั้งหมดจะเรียกว่าเวลาไฟเขียวสูงสุดเมื่อถึงส่วนนี้สัญญาณจะทำการตัดแล้วก็เปลี่ยนเป็นเฟสถัดไปโปรแกรมที่ใช้จำลองคือโปรแกรม VisSim เป็นโปรแกรมจำลองระดับจุลภาคเพื่อจำลองสภาพการจราจรและโปรแกรม VisWeb เป็นโมดูลเสริมของโปรแกรม VisSim ที่นำมาเพื่อช่วยเสริมการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงความยาวของเฟสต่างๆการปรับเทียบเป็นการปรับหรือเปรียบเทียบพฤติกรรมแบบจำลองที่สร้างมาเพื่อให้สมจริงมากที่สุดโดยนำค่าข้อมูลจากภาคสนามมาจำลองเบื้องต้นแล้วก็จะมีการมาตรวจสอบค่าความถูกต้องโดยจะถูกแบ่งออกเป็น2ระดับคือ global กับ local ส่วนนี้จะเป็นตารางเกณฑ์การยอมรับค่าความถูกต้องที่ได้จากการคำนวณขั้นตอนดำเนินงาน นี่จะเป็นแผนภาพโฟลว์ชาร์ตที่แสดงลำดับขั้นตอนในการดำเนินการงานวิจัยซึ่งรายละเอียดแต่ละขั้นตอนจะอธิบายในสไลด์ถัดไปพื้นที่กรณีศึกษาแยกหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกับซอยประชาอุทิศ 45 ที่มักเกิดความยาวแถวคอยขวางระบบการจราจรบริเวณหน้าทางแยกทั้ง2ทางแยกทำให้เกิดความล่าช้าในการสัญจรด้วยเหตุนี้ทางคณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดที่จะจำลองติดตั้งระบบสัญญาณไฟจราจรบริเวณหน้าทางแยกมหาวิทยาลัยจากลักษณะของทางแยกพบว่าเมื่ออ้างอิงจากแยกหน้ามหาวิทยาลัยมุ่งสู่ซอยประชาอุทิศ 45 จะมีการเคลื่อนที่ในลักษณะเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาหรือจะอยู่ในประเภททางแยกเยื้องแบบ LR และจากการวัดระยะผ่าน Google Earth พบว่าระยะห่างระหว่างแยกทั้ง2แยกห่างกัน 35 เมตรซึ่งน้อยกว่า 50 เมตรตามทฤษฎีที่ได้กล่าวไว้ในสไลด์ที่ 9ทำให้แยกตัวทีทั้ง2แยกสามารถรวมกันให้กลายเป็นแยกเดี่ยวที่มีลักษณะในการใช้สัญญาณไฟจราจรแบบเดียวกับ4แยกได้ต่อไปก็จะเป็นการอธิบายขั้นตอนการดำเนินการงานวิจัยโดยขั้นตอนแรกก่อนการสร้างแบบจำลองในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือการเก็บข้อมูลทางกายภาพและการเก็บข้อมูลทางการจราจรที่อ้างอิงจากเกณฑ์มาตรฐานการจำลองในสไลด์ที่ 15ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนในการจำลองขั้นที่1เป็นการสร้างแบบจำลองที่ไม่มีระบบสัญญาณไฟจราจรเพื่อเป็นการสร้างพฤติกรรมการขับขี่และสภาพการจราจรเบื้องต้นให้กับแบบจำลองและยังมีการตรวจสอบถึงความถูกต้องของข้อมูลที่นำเข้าและผลลัพธ์ที่ได้ว่ามีความสอดคล้องกันหรือไม่ขั้นตอนถัดมาเป็นขั้นตอนในการสอบเทียบแบบจำลองเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลจริงกับแบบจำลองว่ามีความใกล้เคียงความเป็นจริงมากน้อยเพียงใดโดยอ้างอิงจากค่าความผิดพลาดและเกณฑ์การจำลองในสไลด์ที่ 15หากการจำลองไม่ผ่านเกณฑ์ผู้ที่ทำการวิจัยก็จะต้องทำการปรับแก้พารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องให้ผ่านเกณฑ์หรือมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดถึงจะสามารถดำเนินขั้นตอนในการทำวิจัยต่อไปได้ขั้นตอนถัดมาเป็นการสร้างแบบจำลองครั้งที่2เป็นการสร้างแบบจำลองที่มีการเพิ่มระบบสัญญาณไฟจราจรในการจำลองที่1เพื่อหาผลลัพธ์ในการเปรียบเทียบ
สุดท้ายขั้นตอนในการวิเคราะห์สรุปภายในขั้นตอนนี้จะเป็นการเปรียบเทียบผลลัพธ์ระหว่างการจำลองที่มีสัญญาณไฟจราจรกับแบบที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร และสุดท้ายนี้ผมขอจบการนำเสนอเขาโครงงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ